ไง วันดีถามว่าทำไมวันนี้ ผมถึงได้มาถ่ายคลิปแบบนี้ นั่นแหละมันเบื่อนะครับเวลาฝนตกอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลย เห็นไหมน้ำฝน ถ้าเกิดใครยังดูผมตอนนี้อยู่นะครับก็แสดงว่าใครฝนไม่ตกตรงไหนก็เม้นบอกด้วยนะครับอากาศวันนี้นี่ผมนี่เซ็งเลยนะครับหมดตูดนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆไอ้มันไกลเกินไปแล้วนี่มันกระจกไอ้บ้าดูเฮ้ยมันครับนี่ถามว่าสภาพคอมผมตอนนี้เป็นไงเดี๋ยวให้ดูชัดเลยนะครับชัดเลยนะครับก็คือว่าตอนนี้อยู่ในการซ่อมนะครับต้องซ่อมนะครับมีหูฟังหน้าจอ CPU แล้วก็คีย์บอร์ดแล้วก็ไอ้นี่ตอนนี้นะครับเด็ดทูไม่ทำงานนะครับกูเพิ่งจ่ายเงินไปเองนะคะมันก็ไม่ให้บริการเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับมันบอกว่าจะเสร็จภายใน11 โมงตอนนี้โอ้โหปาเข้าไปแม่งเกือบจะบ่าย 4แล้วโอ้นะครับโอ้ยผมเดี๋ยวพอไมโครโฟนผมซ่อมเสร็จแล้วผมก็จะไปอัดในคอมนะครับมีคุณก้องด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนเขามีแฟนเขาด้วยแหละไอปอนะครับมันปี้ทุกวันที่เก็บกูไปหลุดปากพูดดำเหี้ยอะไรเนี่ย ขอโทษด้วยนะครับทำไมมันถึงมีไฟแบบนี้ก็คือว่าผมเปิดแฟลชนะครับผมมองไม่เห็นนะก็ชมบรรยากาศชิลๆนะครับฝนนั่งตกนะครับเราพาไปดูข้างนอกไปกันแป๊บเนี่ยนะครับว่าตรงนี้เคยเป็นนาเนี่ยแต่ว่ากลายเป็นป่าครับตรงนี้ก็สวนนะครับว้าฝนตกมากปิดเถอะลมพัดแสบตานะครับนะครับนี่ครับสตรอเบอรี่นะครับติดมาตั้งแต่ตอนผมเป็นเด็กเลยเอาจนตอนนี้สีจางหมดแล้วนะครับก็คิดถึงนะครับแล้วก็มีรูปหน้าผมด้วยกาฟิวเหมือนหน้ากูตรงไหนวะเนี่ยมันดูว้าวซัสอัสซัมมากเลยนะครับก็นั่งดูธรรมชาติสบายหูสบายตานะครับสบายนะครับโอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมานะครับพามาชมบรรยากาศนะครับตอนเวลาฝนตกนะครับอย่าลืมนะเม้นบอกใต้ล่างคลิปด้วยว่าฝนตกไหมบ้านใครฝนตกหรือเปล่านะครับโอ้ยคนนี้เบื่อมากครับสตรอเบอรี่นี่แกจะยืนดูฉันอีกนานไหมแสบตาเพราะแฟลชไลท์เนี่ยก็ได้พอละไปครับท่านผู้ชมครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับพามาดูวันนี้แล้วก็หวังว่าคงจะชอบกันนะครับจะหมุนกล้องไปไหนเนี่ยประตูล็อกเลยบายแล้วครับผมบายแล้ว